ชวนทำอาหารอ่อนๆกันค่ะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้คนป่วยก็ทานได้ค่ะเมนูนี้ทานตอนร้อนๆนะคะอร่อยมากที่สำคัญคือทำง่ายมากวัตถุดิบมีไม่เยอะเลยค่ะพูดมายาวแล้วยังไม่ได้บอกชื่อเมนูเลยเนาะวันนี้จะทำเต้าหู้หน้ากุ้งสับค่ะราดด้วยน้ำซอสเทริยากิโดยกุ้งที่เราใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นกุ้งที่แบบว่าปรุงมาให้สำเร็จรูปแล้วค่ะรสชาติไม่ได้โดดมากนะคะแต่ว่าจะหอมน้ำมันงาซะส่วนใหญ่ค่ะตัวนี้นี่เราซื้อที่แมคโครนะคะเพื่อนๆไปหาซื้อตามกันได้เลยปรุงรสสักหน่อยด้วยน้ำซอสเทริยากิค่ะถ้าอยากตกแต่งหน้าให้สวยงามสักหน่อยก็ตามด้วยงาแล้วก็ต้นหอมซอยค่ะนำไปนึ่งนะคะประมาณ10 นาทีเท่านั้นค่ะจะได้เมนูอร่อยแบบนี้เลยค่ะทำง่ายมากอร่อยมากไม่รู้จะสรรเสริญคำว่าอร่อยยังไงละคือมันอร่อยจริงๆอยากให้ไปลองทำทานกันดูนะ